กลับมาแล้วนะครับกับซีรีส์ที่คนดูเขาตั้งชื่อว่าซีรีส์เผาบ้านเดอะซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ชอบชื่อซีรีส์นี้เลยมันอัปมงคลสิ้นดีผมขอตั้งชื่อมันว่าซีรีส์ทดสอบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ไหมก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะอยากให้เราทดสอบว่าปลั๊กพ่วงราคาถูกเนี่ยควรซื้อมาใช้ไหมมันใช้ดีไหมนะครับวันนี้เราจะมาทดลองปลั๊กพ่วงทั้งหมด4 อันครับตอนนี้ช่องบล็อกเยติเรามี Discord แล้วนะครับมันเป็นโซเชียลมีเดียเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างขึ้นมาเองได้แล้วก็มันมีการแยกหลายๆ กลุ่มเลยในนั้นไม่ว่าจะเป็นพิมพ์3 มิติบอสแลบการทดลองอีกมากมายที่น่าสนใจไปคุยกันไปแชร์กันได้นะครับอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนครับเริ่มจากอันที่ถูกที่สุดนะครับ40 บาทครับปลั๊กไฟ7 ช่อง 2,500 วัตต์นะครับมีทุกอย่างนะฮะทุกคนยกเว้นมอกฮะ ทนไฟได้ 2,500 วัตต์นะครับ 2,500 วัตต์เนี่ยตอนนี้ไฟบ้านเรา230นะฮะเอา 2,500 หาร 230 ก็จะได้ 10.8 แอมป์เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับว่ามันกินไฟได้ 10 แอมป์จริงหรือเปล่าวิธีการทดสอบของเราวันนี้นะครับก็คือว่าเราจะใช้ไอ้เจ้าปลั๊กตัวเดียวนะตอนนี้มันไม่กินไฟเลยนะ0 แอมป์โชว์นี่ติดไฟติดโอเคตอนนี้ผมเสียบสาย USB แล้วนะครับที่มันมากับปลั๊กพ่วงอยากรู้ว่ามันเสียบกับมือถือผมในมือถือผมจะระเบิดหรือปลั๊กพ่วงระเบิดนะครับไม่เป็นไรมี Apple Care แล้ว1 2 3ได้ครับไฟเข้าครับไฟยังเข้าอยู่ USB ทำงานได้ปกตินะครับมือถือมันกินน้อยมากจนมันไม่ขึ้นเลยน้อยกว่า 0.1 แอมป์ซึ่งก็ถูกต้องไอคลิปที่ผมเล่าว่าผมมีไดร์ผมอันนึงที่ผมใช้มาตั้งแต่ผมจำความได้แล้วมันยังไม่พังมันคือตัวนี้เว้ยเสียบมันนะ 1.8 แอมป์รุ่นนี้มีระบบเทอร์โบด้วยกดสีแดงโห 3.6 แล้ว 4.2 4.5 ไม่ใช้ได้นะไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณรู้ไหมผมชอบมากเลยการไดผมได้ใช้2 อันมันแห้งเร็วมากถ้าปลั๊กพวกคุณไม่ได้มาตรฐานมันก็จะพังที่ผมรู้เพราะว่าผมทำมาแล้ว แล้วพี่เป่า2 อันแล้วมือข้างไหนถือหวีไม่ต้องถือหวีใช้หัวสะบัดเอา ผมจะลองปลั๊กสับข้ามไปข้ามมานะเผื่อมันแบบมันต่อห่วยแล้วมันช็อตมันจะได้พังเลยอันนี้ระบบร้อน 7.9 แอมป์โอ้โหเอาแม็ก2 อันเลยไหมมันแค่แม็ก2 อันก็เกิน10แล้วถ้าไฟเกินจะเกิดอะไรขึ้นในรุ่นที่ไม่มีฟิวอันนี้เปิดเลยนะโอเค3 2 1 11 แอมป์แล้วครับตอนนี้เกินสเปคมันแล้วตามหลักแล้วพอมันเกิน10 แอมป์มันควรจะทำอะไรสักอย่างถูกไหมใช่ อันนี้มันไม่ทำอะไรเลยไม่ทำเลยปล่อยให้เกินไปเรื่อยเฮ้ยตัดดึงปลั๊กก่อนร้อนเลยครับทุกคนปุ่มมันกดไม่ได้แล้วมันหายไปแล้วคุณอธิบายให้คนดูฟังหน่อยว่ามันคือยังไงก่อน โอเคครับก็ไม่มีไฟสปาร์คไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันตัดไปเองเลยโอ้โหคุณดูขนาดสายไฟเขาสิฮะนี่คือขนาดสายไฟของเขานะฮะครึ่งมิลมั้งเนี่ยเน้นถูกไงเน้นถูกจริงแต่ที่พังคือสวิตช์นะฮะนี่พังตรงนี้คุณเห็นไหมว่าพลาสติกมันละลายมันหน้าตานี่คือตัวที่พังเลยคือตรงนี้เดทที่สวิตช์ครับรุ่น40 บาทครับรุ่นนี้ข้อสรุปคือถ้าคุณใส่ไฟเกินเข้าไปนะครับสวิตช์จะละลายแล้วก็พังครับอันนี้คือถือว่าคุณโชคดีนี่คือโชคดีนี่คือจู่ๆก็ตัดไปเลยในโชคดีมากใช่มาอันที่2ดีกว่า56 บาทก็อันนี้เขาบอกว่ากินไฟได้ 2,300 วัตต์ก็แปลว่ามันได้10 แอมป์และรุ่นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีฟิลไม่มีอะไรไม่มีปุ่มรีเซ็ตเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็มีสิทธิ์ที่มันจะคล้ายๆกันแรกอันนี้ไม่มีสวิตช์ครับแปลว่าก็ไม่มีอะไรให้ละลายมันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ปลั๊กนี้รับได้11 แอมป์ครับคือเกินสเปคฮะเกินนะรับได้เกินสเปคฮะร้อนไหมฮะร้อนไหมร้อนแบบร้อนประมาณอันที่แล้วเกินสเปคเนี่ยแต่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องดีนะเวลาคุณซื้อของแล้วเฮ้ยมันเกินสเปคว่ะถ้าเป็นเอนจิเนียร์คิดเขาจะแบบเกินสเปคก็แปลว่าไม่ปลอดภัยสิวะไม่ได้คำนวณมาหรือว่าพอมันราคาสูงขึ้นมันก็แข็งแรงขึ้นนิดนึงวะหรือเพราะมันไม่มีอะไรให้ละลายยังไงก็พังตัดที่อันนี้โอเคเมื่อกี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ผมมีจุดตัดหลายจุดมากเพื่อป้องกันไม่ให้บ้านผมไฟดับเข้าใจปะเซฟตี้ผมตอนนี้มี3 จุดมั้งเนี่ยตัวปลั๊กพ่วงเอง1ระหว่างปลั๊กพ่วงเข้าปลั๊กอันเนี้ยซึ่งปลั๊กอันนี้ต่อกับตัว RCBO 1ก็คืออันเนี้ยตัดที่10 แอมป์แน่ๆสายไฟเนี้ยละลายที่10 แอมป์แน่ๆเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวนี้ก็10 แอมป์แน่ๆก็คือถ้ามันเกิน10 แอมป์มันควรตัดได้3 จุดแล้วตอนนี้
อืมฮึ รวมถึงอันนี้ตัดที่ 16 ผมก็เลยจะเอาอันเนี้ยต่อเข้าอันนี้เลย ตอนนี้ผมได้ผสมผสานระหว่างปลั๊กพวกนี้กับตู้ไฟนี้เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกตู้ไฟนี้มันใช้โหมด 10 แอมป์อยู่ ก่อนหน้านี้เมื่อกี้เราใช้สายไฟ 10 แอมป์อยู่ แต่ว่าผมก็เอาสายไฟนั้นออกไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ใช้สายไฟที่มันรับไฟได้ 16 แอมป์แน่ๆแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ระบบนี้ของผมอะ16 แอมป์รอดแน่นอนปลอดภัยชัวร์ ผมทำให้คอขวดจุดเดียวของระบบนี้ก็คือปลั๊กพวกนี้ ปลั๊กพวกนี้เป็นสิ่งเดียวในระบบนี้ที่รับไฟได้ 10 แอมป์ เพราะฉะนั้นน่ะถ้ามันไม่มีเซฟตี้ฟีเจอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้เห็นมันพังแน่นอนโอเคพร้อมนะครับไมโครเวฟผมเปิดไปที่ครึ่งชั่วโมงเลย เราจะอุ่นน้ำกัน อุ่นน้ำโอเคนะครับ พร้อมนะครับ เปิดเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์เปิดไฟ 16 แอมป์ 3 2 1 โอเค ตอนนี้ 14 แอมป์ท้วน เดินออกไปไกลๆก่อน หุ้ย ร้อนจริง รอ สายไฟตอนนี้ 60 องศาแล้วครับ คือด้วยความร้อนของสายไฟตอนนี้มันคืออันตรายแล้วนะ อืม ใช่ไหม คือไม่ควรจะร้อนขนาดนี้อะสายไฟจะ10 นาทีแล้วครับ จะ10แล้วอะ นานกว่าที่คิดนะเนี่ย ยิ่งพอมันนานอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสร้างความไว้ใจผิดๆให้กับผู้ใช้งานไง เป็นไปได้ไหมเพราะสายไฟมันหนากว่าอันนู้น ใช่ไม่ได้ ทองแดงมันก็เลยหนากว่าเชี่ยแก้วจะละลายเลย เพราะว่ามันไม่มีน้ำข้างใน แก้วร้อนกว่า 500 องศา อ๋อ เราเอาแก้วน้ำเข้าไปแต่ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำอ่ะ ใส่แล้ว นี่คือน้ำระเหยหมดแล้ว หมดแล้ว ก็คือว่าถ้าเปิดอีกนิดนึงคิดว่าแก้วระเบิดในไมโครเวฟแล้ว ผมก็เลยขอพักแป๊บนึง จริงๆอ่ะมันไม่ปลอดภัยแล้วนะปลั๊กเนี้ย เพราะว่ามันเกินกระแส 10 แอมป์ที่มันเขียนเอาไว้แล้ว แล้วมันก็ไม่ตัดมันไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อเร่งเวลาให้เราถ่ายคลิปได้สะดวกเร็วขึ้น ผมก็เลยจะหาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันกินไฟมากกว่านั้นอีก ก็เลยเอาตู้เชื่อมมานะ1 2 3เปิด โอ้โห ไฟแรงมาก 9 ครับ 12 ครับ 13 ครับ สายไฟตอนนี้ร้อน 40 องศาครับ สายไฟ 76 องศา โอ้โห แล้วจับสายไฟตอนนี้มือร้อนแล้วมือลวกแล้วนะ80 องศาแล้วครับ อะไรตัด อันนี้ตัด ก็เราค้นพบแล้วว่ามันใช้เกินนานๆอ่ะสายไฟร้อนจนเกินความปลอดภัยไปแล้ว85 องศาเซลเซียสก็คิดว่าไม่ปลอดภัยแล้ว แต่มันไม่พัง ใช่ ยังไม่พัง มันยังไม่พัง คิดว่ามันน่าจะพังแต่มันต้องใช้เวลาเราก็เลยจะพักมันไว้ก่อน เราจะข้ามไปตัวที่แพงกว่านี้นะครับ ตัวที่แพงกว่านี้คือตัวนี้รุ่นนี้ผมซื้อมา 68 บาท ลดจาก 169 บาท โอเค ใส่น้ำ2 แก้ว หวังว่าน่าจะอยู่ได้สักพักหนึ่งอันนี้เสียบได้ 3 รูเลย ก็ได้ประผม 2 อัน ไมโครเวฟอันหนึงตอนนี้กี่แอมป์ละ 11.5 ครับ 11.5 แล้วนะฮะ ผมว่าแป๊บเดียวก็ไปแล้วใน 11.5 เนี่ยหรือจะไปอีก ไมโครเวฟ17.1 แล้วครับ โอเค เอาที่ประมาณนี้นะเพราะมันร้อนแล้ว โอเค 17.1 โอ้ แก้วแตก แก้วแตก สรุปนะครับ แก้วทนไม่ไหวนะค โอ รับ เคฮะ เรื่องที่สอนให้รู้ว่า การเอาแก้วใส่ไมโครเวฟเกินครึ่งชั่วโมงนะครับ แก้วแตกครับเราก็ต่อตู้เชื่อมดิครับ สายไฟร้อน100 องศาแล้วครับ ยังไม่ตัดอีก 104 105 106 เนี่ยปลั๊กที่มันมีคุณภาพแม่งดีอย่างเงี้ย มันรู้ตัวก่อนที่มันจะร้อนด้วยซ้ำอ่ะ มันยังไม่ร้อนเลยเนี่ย ตัดละเสือร้อนจะไหม้แล้วยังไม่ตัดเลย คิดสภาพไม่มีไอ้ปลั๊กไฟแพงเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ คือถ้ามีผ้าไปทับสายเนี่ยผมว่าผ้าไหม้ได้แล้ว จริง ร้อนขนาดนั้น คือผมไปศึกษามาแล้ว ผมไปถามเพื่อนผมที่เขาฉลาดมาก เขาฉลาดระดับโลกเลย เพื่อนผมชื่อว่า ChatGPT 4 ผมไปถามเขาว่าสายปลั๊กพ่วงเนี่ย มันต้องร้อนเท่าไหร่วะ มันถึงจะไม่ปลอดภัย เพื่อนผมเขาก็ตอบมาว่า 65 องศาเซลเซียสขึ้นไปคืออันตราย
ปลั๊กที่ 2 ของเราแล้วก็ปลั๊กที่ 3 ของเราเนี่ยมันก็เกิน 65 เซลเซียสทั้งคู่ 80 ถึง 100 องศาเซลเซียสมันเป็นอุณหภูมิที่เกินกว่าอุณหภูมิปลอดภัยไปไกลมากแล้วอะและในขณะที่มันเกินไปมันก็ไม่หยุดทำงาน ผมก็เลยจะถือว่ามันไม่พังแต่ว่ามันอยู่ในสภาพที่อันตรายต่อการใช้งานอันนี้ผมว่าคนที่เขาดีไซน์นะเขาคงคิดว่าที่เราไม่มีระบบเซฟตี้เพราะระบบเซฟตี้คือมือคนไงมือคนมาจับรู้ว่าร้อนก็ไม่ใช้ไง แต่ไม่คิดถึงเวลายาวๆเพราะมันไม่ตัดเลยมันจะเป็นยังไงนี่คือตัวที่ 4 นะครับปลั๊ก3 ตา 4 ช่องไฟ 2 ช่อง USB ครับอันนี้ราคา 73 บาทโอเคอันที่ 4 ผมก็จะทดสอบเหมือนเดิมก็คือ ผมจะใช้ไฟเยอะๆนี่แหละแล้วดูว่าในขณะที่ไฟเยอะมันตัดไหมถ้าเกิดผมใช้ไฟเยอะๆแล้วมันเกิน 65 องศาด้วยความรู้จากที่เราได้มาจากอันที่ 2 และอันที่ 3 แล้วก็จะถือว่าปลั๊กนี้ไม่ปลอดภัยเราก็จะยุติการทดลองวันนี้ได้เลยตามนั้นเริ่มมาก็ 55 องศาแล้วครับโอเคเกินขีดจำกัดเรียบร้อยแล้วครับโอเคฮะ65แล้วเราจะไปดูว่ามันจะไปถึงเท่าไหร่75แล้วโอ้ร้อนมากจริงเหรอร้อนมากแป๊บเดียวร้อนแล้วนะไม่ถึงนาทีเลย113แล้ว120แล้วพี่บอส140 องศาโอ้ยควันขึ้นสายไฟแล้วครับควันขึ้นสายไฟแล้วช็อตแล้วสายไฟละลายชัดเจนแล้วช็อตแล้วมันดับไปแล้วโอ้กลิ่นไหม้แล้วเนี่ยแปลว่าพังไปปลั๊กหนึ่งละแต่2อันนี้ยังใช้ได้อยู่โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในดีกว่าว่าอันนี้มันเป็นยังไงโอเคครับปลั๊กที่ 4เมื่อกี้นะครับแกะออกมาแล้วก็เจอว่านี่ที่เมื่อกี้มันช็อตตรงนี้คือมันสายไฟมันขาดเห็นตรงนี้ไหมนี่แหละข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือว่าปลั๊กพ่วงราคาถูกผมว่ามันไม่ปลอดภัยสักอันหนึ่งเลยเพราะว่าจากที่เราทดสอบมานะครับทุกอันสายมันเกิน 65 องศาเซลเซียสหมดเลยก็คือว่ามันเสี่ยงไฟไหม้ทุกอันเลยนะครับไม่มีระบบตัดไฟเวลาเราใช้ไฟฟ้าเกินนะครับเพราะฉะนั้นข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือว่าปลั๊กพ่วงราคาถูกนะครับไม่ควรซื้อนะครับอย่าซื้อนะครับไม่คุ้มค่านะครับไปซื้อที่มันแบบมีมาตรฐานดีกว่านะครับโอเคครับแล้วเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ไปซื้อแต่ปลั๊กพ่วงที่ได้มาตรฐานนะครับไม่งั้นเดี๋ยวบ้านไฟไหม้นะครับแล้วเจอกัน